เดียวที่พี่เอกไก่โง่มันที่เดิมที่เลยนี่เออเมืองน่ะอ๋อลงไปเลยนั่นเลยอินโกดินเลยนะดูสิในทะเลน้ำลงมันเลยที่ว่าเรือไปชนนะโอ้ไม่ว่าได้เห็นเลยนะ ไม่ได้เลยนี่ เห็นไม่ได้เห็นโกดินเลย เก็บน้อยน้ำมูเรียกเป็นใหญ่มาขายดีท่านใหญ่แล้วก็ยาอะไรแล้วพวกเรา ย้ายมานี่นะลามหมด ไอ้ใหญ่ นี่แต่คนตรงนู้นไอ้อยู่นู้นก็ย้ายมานี่เดียวนี่ไม่เดียวไปไปทางไหนดิ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวนั่นสวนนั้นเลยนั่นเลยโครงกล้ามันไหมของได้มือรถจอดเต็มเห็นไหมยากที่นั่งรอคนนั่งเลยลาวเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย เขานั่งเต็มคนเนี่ย นี่ไปจิตนั่นจิตขวานี่นะไอ้ยา นี่เด้ เออนี่ นี่ต้องออกกำลังกายคน ไม่ที่นั่งเอาออกก็ออกนั่งก็นั่งก็นั่งก็นั่ง มันบ่มีดิ นั่นนี่ที่ว่าไม่โดนไอ้ยาคนนู้นนั่งเลยล่ะไปเลยไปเลย นี่เขานั่งเร็ว นั่นที่ว่า ปั่นจักรยานรับกูม้าคือหลายเมตรออกกำลังกายบ่ดีเลย นั่นที่เก้าอี้นั้น เขานั่งเร็ว เขาเรียกสวนอะไรตรงนี้ไม่รู้ เดี๋ยวนั่งนี่ก็เลยนี่ เออ